สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผม Mixploy อีกครั้งใน Mixploy ครับวันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกเบื้องหลังความโอลวนความหาและความตึงเครียดของหนึ่งในรายการโทรทัศน์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์กับภาพยนตร์เรื่อง Saturday Night ครับแม้ชื่อจะเรียบง่ายแต่เนื้อหาจะพาเราไปสัมผัสกับบรรยากาศที่เกิดขึ้นจริงในช่วงเวลาสำคัญของการสร้างสรรค์รายการโทรทัศน์ยอดนิยมผมจะเล่าเนื้อหาให้คุณฟังแบบละเอียดยิบทุกเหตุการณ์ทุกความวุ่นวายและทุกรายละเอียดสำคัญเพื่อให้คุณเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดราวกับได้ดูหนังด้วยตาตัวเองเลยครับคุณเคยจินตนาการถึงเบื้องหลังของรายการโทรทัศน์สดที่วุ่นวายและบ้าคลั่งไหมครับการรวมตัวของเหล่าผู้สร้างสรรค์ผู้เขียนบทนักแสดงและโปรดิวเซอร์ที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาภายใต้ความกดดันมหาศาลเพื่อให้รายการออกมาสมบูรณ์แบบในคืนวันเสาร์เพียงครั้งเดียวเท่านั้น Saturday Night จะพาเราไปพบกับทีมงานผู้บ้าบิ่นที่ต้องผ่านพ้นความอลหม่านการทะเลาะเบาะแว้งและความตึงเครียดเพื่อให้ผู้ชมทั่วโลกได้หัวเราะและจดจำเอาล่ะครับได้เวลามาเจาะลึกเรื่องราวของภาพยนตร์ Saturday Night บทภาพยนตร์ที่เรากำลังพูดถึงนี้ดูเหมือนจะมุ่งเน้นไปที่การเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังของรายการโทรทัศน์ยอดนิยมอย่าง Saturday Night Live หรือ SNL ซึ่งเป็นรายการตลกที่ออกอากาศสดในคืนวันเสาร์ครับเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในยุค 70 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โทรทัศน์กำลังเฟื่องฟูและมีแนวคิดใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายผู้สร้างรายการอย่างลอน ไมเคิลส์ซึ่งเป็นแกนหลักและหัวเรือใหญ่ของรายการ SNL ได้รวมตัวกลุ่มคนชายหนุ่มสาวที่มีพรสวรรค์และมีความคิดสร้างสรรค์สูงทั้งผู้เขียนบทนักแสดงตลกและทีมงานเบื้องหลังเพื่อสร้างสรรค์รายการตลกแนวใหม่ที่จะออกอากาศสดในคืนวันเสาร์ตัวละครหลักๆที่เราจะได้เห็นก็คือบรรดานักแสดงที่เป็นที่รู้จักในยุคนั้นเช่นบิล เมอร์เรย์แดน แอ็กรอยด์จอห์น เบลูชีจิน เคอร์ติสลาริน นิวแมนกิลดา แรดเรอร์และเชวี่ เชสแม้เชวี่ เชสจะเป็นนักแสดงคนแรกที่โด่งดังและออกจากรายการไปก่อนแต่เขาก็เป็นส่วนสำคัญของยุคก่อตั้งและผู้เขียนบทสำคัญอย่างอัล แฟรงเคนรวมถึงตัวของลอน ไมเคิลเองในฐานะผู้ควบคุมทุกอย่างในช่วงแรกของเรื่องเราจะได้เห็นบรรยากาศของการทำงานในกองถ่ายที่เต็มไปด้วยความคึกคักความคิดสร้างสรรค์ที่พุ่งพล่านและความกดดันมหาศาลเพราะทุกอย่างต้องเสร็จทันเวลาและต้องพร้อมสำหรับการออกอากาศสดในคืนวันเสาร์เพียงครั้งเดียวเท่านั้นมีการประชุมบทการระดมสมองเพื่อคิดมุกตลกการเขียนสคริปต์กันแบบนาทีต่อนาทีและการซ้อมที่เข้มข้นในขณะที่เบื้องหน้าดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความสนุกสนานเบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความวุ่นวายความขัดแย้งและความดราม่าที่เข้มข้นไม่แพ้กันความตึงเครียดระหว่างผู้เขียนบทการแข่งขันเพื่อนำเสนอมุกตลกที่ตลกที่สุดและได้ออกอากาศจริงทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างผู้เขียนบทด้วยกันเองบางครั้งก็มีการแย่งซีนหรือการไม่เห็นด้วยในเรื่องของเนื้อหาอีโก้ของนักแสดงเมื่อรายการเริ่มเป็นที่นิยมนักแสดงแต่ละคนก็เริ่มมีชื่อเสียงและมีอีโก้เป็นของตัวเองทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกันบ้างการเรียกร้องบทบาทที่โดดเด่นหรือการไม่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นความกดดันจากลอน ไมเคิลส์ในฐานะผู้ควบคุมสูงสุดลอนต้องแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมดทำให้เขาต้องตัดสินใจอย่างเฉียบขาดและบางครั้งก็ดูเหมือนจะเข้มงวดหรือกดดันลูกน้องมากเกินไปตัวอย่างเหตุการณ์ที่เราอาจจะได้เห็นก็คือการทะเลาะเบาะแว้งในห้องเขียนบทการที่นักแสดงบางคนปฏิเสธที่จะแสดงสเก็ตที่ไม่ชอบหรือการที่ทีมงานต้องแก้ไขบทกันแบบกระชั้นชิดในนาทีสุดท้ายก่อนออกอากาศสดบรรยากาศจะเต็มไปด้วยความโอลหม่านการตะโกนใส่กันการหยอกล้อกันอย่างดุเดือดแต่ทั้งหมดก็เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างสรรค์รายการที่ดีที่สุดแม้จะเต็มไปด้วยความวุ่นวายแต่ความบ้าคลั่งนี้กลับเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เกิดความอัจฉริยะในการสร้างสรรค์ไอเดียตลกๆที่ดูเหมือนจะมาจากความสับสนโอลหม่านกลับกลายเป็นมุกที่สร้างเสียงหัวเราะได้มหาศาลการทำงานภายใต้ความกดดันทำให้ทีมงานทุกคนต้องใช้ศักยภาพของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่หนังจะแสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาสำคัญของการซ้อมใหญ่หรือ dress rehearsal ซึ่งเป็นเหมือนการทดสอบครั้งสุดท้ายก่อนออกอากาศจริงที่นั่นทุกอย่างยังดูไม่ลงตัวมีความผิดพลาดเกิดขึ้นมากมายแต่ทีมงานก็ต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าให้ดีที่สุด
รวมถึงการที่แขกรับเชิญพิเศษของรายการหรือโฮสต์ที่มาดำเนินรายการในแต่ละสัปดาห์ก็ต้องมาปรับตัวและทำงานร่วมกับทีมงานที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเราจะได้เห็นภาพของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแต่แน่นแฟ้นของคนในทีมแม้พวกเขาจะทะเลาะกันแต่ลึกๆแล้วทุกคนต่างก็รักและเชื่อมั่นในกันและกันพวกเขาคือครอบครัวที่สร้างสรรค์งานร่วมกันและความผูกพันนี้เองที่เป็นกาวใจให้พวกเขาก้าวข้ามพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ในที่สุดก็มาถึงคืนวันเสาร์ที่รายการจะออกอากาศสดทุกคนในทีมต่างระดมพลังงานทั้งหมดที่มีเพื่อให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดมีฉากที่แสดงให้เห็นถึงความตื่นเต้นความลุ้นระทึกในห้องควบคุมและความวุ่นวายที่เกิดขึ้นหลังเวทีนักแสดงต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างรวดเร็วทีมงานต้องจัดการอุปกรณ์ประกอบฉากให้พร้อมและทุกอย่างต้องเป็นไปตามเวลาที่กำหนดไว้เป๊ะๆเลยครับภาพยนตร์จะพาเราไปสัมผัสกับความรู้สึกของการออกอากาศสดที่ทุกอย่างสามารถผิดพลาดได้ตลอดเวลาแต่นั่นก็คือเสน่ห์ของรายการสดที่ทำให้ผู้ชมลุ้นตามไปด้วยเมื่อรายการจบลงด้วยความสำเร็จเสียงปรบมือและเสียงหัวเราะที่ดังกึกก้องคือรางวัลตอบแทนที่คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อยยากของทีมงานทุกคน Saturday Night จึงเป็นภาพยนตร์ที่ยกย่องการทำงานเบื้องหลังของคนในวงการโทรทัศน์แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทความบ้าคลั่งในความอัจฉริยะและพลังของการทำงานร่วมกันเป็นทีมที่ทำให้เกิดรายการระดับนำนานขึ้นมาได้และมันยังเป็นบทเรียนที่ว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักจะมาจากเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความพยายามและหยาดเหงื่อแรงกายสำหรับผมแล้ว Saturday Night ไม่ได้เป็นหนังที่เล่าเรื่องเบื้องหลังรายการโทรทัศน์นะครับแต่มันคือการสะท้อนให้เห็นว่าความอลวนและความกดดันบางครั้งก็เป็นเชื้อเพลิงที่สำคัญที่สุดในการจุดประกายความอัจฉริยะมนุษย์เรามักจะแสดงศักยภาพสูงสุดออกมาได้เมื่อถูกบีบคั้นและการทำงานร่วมกับคนที่บ้าคลั่งในความฝันเดียวกันแม้จะมีข้อขัดแย้งแต่เมื่อทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันพวกเขาก็จะสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่น่าเชื่อให้เกิดขึ้นได้เสมอครับสำหรับวันนี้ Mix Boy ต้องขอลาไปก่อนหวังว่าการสรุปภาพยนตร์ Saturday Night แบบละเอียดยิบนี้จะทำให้คุณได้รับอรรถรสและเข้าใจเรื่องราวอย่างลึกซึ้งนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุก EP ถัดไปและถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณฟังด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ